สวัสดีครับอยู่กับป๊อปไปกับป๊อปครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องดิจิตอลซูมกับออปติคอลซูมนะครับว่าการซูม2รูปแบบนี้มันแตกต่างกันยังไงและแต่รูปแบบมีการทำงานยังไงโดยทั่วไปนะครับเวลาเราได้ยินกล้องหรือได้ยินมือถือเนี่ยโฆษณาเรื่องเกี่ยวกับการซูมเนาะก็จะบอกว่าซูม10เท่า2เท่า5เท่านะแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นการซูมแบบดิจิตอลหรือว่าออปติคอลรวมถึงตัวกล้องมิเรอร์เลสหรือกล้องโปรด้วยนั่นเองมันก็มีซูมทั้งดิจิตอลแล้วก็ออปติคอลด้วยเหมือนกันนะครับมีทั้งขั้นตอนถ่ายแล้วก็หลังจากการถ่ายเราเอามาครอบซูมได้เหมือนกันนะครับต้องบอกนะครับว่าตัวออปติคอลซูมนะครับตามออปติคอลหรือออปติกมันคือการใช้ชิ้นเลนส์นะครับการขยับชิ้นเลนส์ในการซูมภาพให้เข้ามาใกล้หรือบีบมุมมองการรับภาพให้แคบลงด้วยหลักการซูมด้วยออปติคอลนะครับภาพจะไม่สูญเสียคุณภาพและรายละเอียดนะครับเพราะว่าภาพที่ตกบนเซ็นเซอร์หรือภาพที่เราถ่ายมาได้คือจะเป็นความละเอียดที่เต็มเซ็นเซอร์โดยการซูมด้วยเลนส์หรือออปติคอลนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นการซูมด้วยดิจิตอลสมมุติว่าเราถ่ายภาพมาได้50 MP นะครับ50 MP เนี่ย subject อาจจะเล็กถ้าเราอยากให้ subject ใหญ่ขึ้นเราทำยังไงครับถ้าอยู่ใน iPhone เราก็ pinch นิ้วออกเพื่อซูมภาพใหญ่ขึ้นถูกไหมครับกึ่งคล้ายๆกันครับเป็นการซูมภาพหรือเป็นการครอปภาพเพื่อให้ subject ใหญ่ขึ้นอันนี้ผมอธิบายให้ฟังเข้าใจแบบง่ายๆนะครับเมื่อเรามีภาพอยู่50 MP เมื่อเราขยายขึ้นมันจะได้ณจุดหนึ่งก่อนที่ภาพจะเริ่มแตกและสูญเสียรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นการซูมด้วยออปติคอลทางเทคนิคภาพจะไม่สูญเสียรายละเอียดแต่ถ้าเป็นการซูมด้วยดิจิตอลนะเป็นการเอาภาพมาขยายออกเพื่อให้เราเห็นมากขึ้นชัดขึ้นทำให้ภาพเนี่ยสูญเสียรายละเอียดเราจะมองเห็นจุดบกพร่องนะครับหรือข้อเสียของภาพนั้นๆได้มากขึ้นนะครับอันนี้คือความแตกต่างคร่าวๆระหว่างออปติคอลกับดิจิตอลซูมสำหรับหลายๆคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมมติเป็น iPhone ละกันนะครับตัวซูมผมใช้13 Pro Max เนาะมันจะมีอยู่ว่าเป็นซูม 0.5 ซูม 1 แล้วก็ซูม 3x 5x 10x อันนี้คือรูปแบบการซูมด้วยออปติคอลของตัวโทรศัพท์นะครับแต่ทีนี้บางคนเวลาซูมครับก็จะกดที่1เนาะแล้วพอซูมเนี่ยใช้นิ้วพินเพื่อซูมเพื่อบังคับซูมเข้าไปอันนี้แหละครับเป็นการซูมด้วยดิจิตอลคือไฟล์ภาพเท่าเดิมแต่ว่าเราซูมเข้าไปมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะหลีกเลี่ยงการซูมที่สูญเสียรายละเอียดหรือคุณภาพดรอปลงนะครับใช้กดเอาเลย 0.5 1 3x 5x กดเอาเลยอย่าพินซูมเพราะถ้าพินซูมปุ๊บมันจะเป็นการครอปภาพทำให้ภาพเนี่ยสูญเสียรายละเอียดตรงนี้พอจะเข้าใจไหมครับถ้าสงสัยหรืองงตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างเข้ามาได้เลยยินดีมากๆทีนี้มาถึงข้อจำกัดของการซูมแต่ละรูปแบบกันครับเริ่มที่ออปติคอลก่อนตามชื่อเลยครับออปติคอลซูมคือการใช้ชิ้นเลนส์ในการซูมเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็จะมีฟิกอยู่แล้ว0 1 3 5ฟิกอยู่แค่นั้นสำหรับออปติคอลซูมถ้าเป็นกล้องมิเรอร์เลสหรือกล้องเปลี่ยนเลนส์หรือกล้องระดับโปรนะครับก็จะอยู่ที่ตัวเลนส์ที่เพื่อนหามาใส่นั่นเองสมมุติผมใช้เลนส์24-70ผมก็จะซูมได้แค่ 24-70 เนาะระยะการรับภาพอยู่แค่นี้ถ้าอยากได้การซูมมากกว่านี้หรือมุมรับภาพแคบกว่านี้จะต้องเป็นการเปลี่ยนเลนส์อันนี้คือข้อจำกัดและยิ่งอยากได้เลนส์ทางยาวโฟกัสเยอะๆหรือซูมไกลๆรูรับแสงกว้างๆนะครับด้วยทางเทคนิคแล้วเลนส์จะต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นและแพงขึ้นและที่สำคัญหนักขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือข้อจำกัดข้อหนึ่งของตัว Optical Zoom หรือการซูมด้วยชิ้นเลนส์นั่นเองนะครับเป็นรูปแบบนี้เพียงแต่ว่าตอนซูมอาจจะไม่สูญเสียรายละเอียดเนาะทีนี้มาถึงดิจิตอลซูมครับดิจิตอลซูมเนี่ยเป็นการซูมด้วยซอฟต์แวร์ถ้าซอฟต์แวร์ตั้งต้นภาพ50 MP สมมุติการซูมก็จะทำได้เยอะเพราะมีพื้นที่ให้ขยายและดึงเม็ดออกเยอะมากขึ้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับจอแสดงผลของเพื่อนๆด้วยนะครับมันจะมีผลเกี่ยวพันกันแต่ดิจิตอลซูมจะไม่ต้องหาเลนส์มาเปลี่ยนให้หนักให้เสียเงินนะคือซูมด้วยซอฟต์แวร์ด้านในเพียงแต่ว่าถ้าซูมไกลๆหรือขยายมากขึ้น
นะครับภาพก็จะสูญเสียรายละเอียดสูญเสียคุณภาพอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือกล้องโปรกล้องมิเรอร์เลสมีดิจิตอลและออปติคอลทั้งนั้นนะครับออปติคอลของโทรศัพท์ก็คือเลนส์ที่ใส่มาในเครื่องนะครับออปติคอลของเลนส์กล้องโปรหรือมิเรอร์เลสก็คือตัวเลนส์นั่นเองแต่พอเป็นดิจิตอลนะครับในมือถือมันมีแล้วแหละพิ้นซูมอะไรต่ออะไรได้เนาะรวมถึงในกล้องโปรหรือกล้องมิเรอร์เลสก็มีเหมือนกันครับเราสามารถกดแล้วก็ซูมด้วยดิจิตอลได้หรือของบางค่ายก็จะมีเป็นclear image zoomดิจิตอลเข้ามาโดยที่สูญเสียรายละเอียดน้อยที่สุดก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูรูปนี้นะครับถ่ายที่เลนส์200มิลนะครับ200มิลรูปต่อมาจะถ่ายที่เลนส์400มิลลิเมตรนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าตัวดิจิตอลซูมถ้าเราถ่ายมาด้วย200มิลไฟล์33 MP นะครับเราอยากได้ระยะซูมที่ใกล้เคียง400มิลเราก็จะเอาภาพมาซูมด้วยดิจิตอลหรือเอามาครอปออกให้เราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นทีนี้ถ้าจะให้เห็นภาพมากขึ้นต่อมาครับลองดูภาพนี้ถ่ายที่เลนส์ระยะ200มิลนะครับและภาพต่อไปจะถ่ายที่เลนส์ระยะ600มิลลิเมตรเป็นซูเปอร์เทเลแล้วนะซึ่งเลนส์ที่ผมเอามาใช้ตัวนี้ก็คือเจ้าเลนส์ Sigma 60-600 f4.5-6.3 DG DN OS Sport นะครับซึ่งมีระยะการใช้งานยืดหยุ่นมากๆตั้งแต่60-600เลยทำให้ผมทำคลิปเปรียบเทียบตัวนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นมาลองดูกันครับภาพที่200มิลกับ600มิลนะครับอันนี้คือการใช้ Optical Zoom ต่อมาดูที่ Digital Zoom เอาภาพที่200มิลมาซูมให้ subject ใหญ่เท่า600มิลแล้วดูความแตกต่างของคุณภาพไฟล์ครับเห็นไหมครับอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆคร่าวๆว่าการที่เอามาทำดิจิตอลซูมยิ่งขยายมากเราจะยิ่งสูญเสียคุณภาพมากนี่ขนาดถ่ายจากกล้องดิจิตอลนะครับกล้องมิเรอร์เลสนะครับคุณภาพเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นจากมือถือมันก็จะมีซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการจัดการชดเชยสิ่งต่างๆแต่ว่าคุณภาพมันก็ยังได้ประมาณหนึ่งอยู่ดีนะครับจากคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะมีความเข้าใจมากขึ้นเนาะเกี่ยวกับเจ้าตัวดิจิตอลซูมแล้วก็ออปติคอลซูมสำหรับสายถ่ายภาพด้วยกล้องมิเรอร์เลสหรือสายถ่ายภาพด้วยกล้องโปรเนี่ยน่าจะมีความเข้าใจประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็อยากอธิบายให้เห็นภาพกันมากขึ้นแหละว่าดิจิตอลกับออปติคอลเนี่ยมันต่างกันยังไงโดยเฉพาะกลุ่มที่ชอบใช้มือถือในการถ่ายภาพผมว่ามือถือมันก็สะดวกดีนะครับมันมีซอฟต์แวร์ช่วยในการจัดการให้แต่ว่ามันก็จะมีทริคเล็กๆตรงนี้ครับในการถ่ายภาพทำให้ภาพเราสวยภาพเราคมมากขึ้นคุณภาพไฟล์ดีมากขึ้นก็คือการใช้เจ้าตัว Optical Zoom ที่มาอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้นๆนั่นเองอย่าไปพิ้นซูมนะครับขยายออกเพื่อซูมแบบนั้นเป็นดิจิตอลซูมทำให้ภาพเนี่ยสูญเสียรายละเอียดไปเนาะอันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ใช้กันได้อย่างสนุกสนานนะครับถ้าใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับยินดีมากๆเลยเนาะยังไงวันนี้ไปว่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มาแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย